สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะนัดได้ไปดูคลิปหนึ่งของคุณคลาร์กเคกลีมานะคะแล้วชอบมากก็เลยนึกสนุกอยากทำบ้างเป็นเวอร์ชันของตัวเองวันนี้ก็เลยจะชวนทุกท่านทำอะไรแตกต่างจากที่ปกติเราทำกันนิดนึงนะคะนั่นก็คือนัดจะเชิญชวนทุกท่านมาจัดอันดับกิจกรรมเซลฟ์แคร์ของตัวเองค่ะจริงๆแล้วการดูแลตัวเองเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายสารพัดวิธีสารพัดเทคนิคนะคะ แน่นอนว่ามันไม่มีวิธีการไหนหรอกที่ดีที่สุดสิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ลองทำมันแล้วและเราก็มองแล้วว่าเนี่ยคือวิธีการที่เหมาะสมกับเราก็เลยทำซ้ำทำอีกทำจนกลายเป็นปกตินิสัยของเรานะคะวิธีการของเราในวันนี้ก็คือนัดจะหยิบฉลากจากในแก้วนี้เป็นกิจกรรมเซลฟ์แคร์แบบต่างๆนะคะจะหยิบมาทีละอันแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับไล่เรียงระดับออกมาตั้งแต่ rank S ก็คือดีงามในระดับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วไล่เรียงออกมาเป็น A B C ค่ะวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะมาหยิบใบแรกกันค่ะใบแรกได้การอ่านหนังสือนะคะหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นว่านัดอ่านหนังสือเยอะรีวิวหนังสือมามากต้องให้อันดับกับการอ่านหนังสือสูงแน่เลยนัดให้การอ่านที่อันดับ C ค่ะไม่ต้องตกใจไปนะคะเพราะว่านัดก็ยังชอบอ่านหนังสืออยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งนะว่าหนังสือที่มันดีเลิศในระดับเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้มันหายากมากจริงๆค่ะทุกคนและกว่าที่เราจะเจอหนังสือแบบนั้นน่ะเราต้องอ่านหนังสือมาอีกเยอะมากก่อนหน้านี้แล้วแต่ละเล่มก็คือต้องใช้เวลาอ่านพูดง่ายๆก็คือมันต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ความพยายามเยอะมากเลยนะคะแต่เราต้องไม่ลืมนะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนังสือมันเป็นแค่ตัวกลางเพื่อเก็บกับความรู้เท่านั้นค่ะสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือวิธีการเรียนรู้แบบไหนต่างหากที่มันเหมาะสมกับเราเพราะว่าการอ่านเนี่ยมันเป็นวิธีการเรียนรู้แบบหนึ่งเท่านั้นเองถ้าคุณเป็นคนที่ถนัดวิธีการเรียนรู้แบบอื่นๆเช่นเทคคอร์สคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรือว่าลงมือทำจริงไปเลยเนี่ยถ้าวิธีการเรียนรู้แบบนี้มันเหมาะสมกับคุณก็ลุยเลยค่ะอย่ารอช้านะคะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะอ่านหนังสือหรือว่าคุณไม่อ่านหนังสือสิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณเข้าใจไหมแล้วคุณปฏิบัติได้จริงหรือเปล่านะคะก็ถ้าคุณชอบอ่านหนังสือก็เยี่ยมเลยค่ะแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบอ่านหนังสือก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้ค้นพบวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตัวเองคุณต้องดูว่าคุณมีเวลามากเท่าไหร่เพื่อที่จะทำความเข้าใจสิ่งนี้นะคะแล้วก็ลุยเลยค่ะไม่ว่าจะเรียนเพื่อสนุกหรือว่าเรียนจนเชี่ยวชาญจนสามารถทำทักษะนี้ได้จนชำนาญนะคะก็ชัดเจนกับตัวเองแล้วก็ลุยค่ะใบถัดมานะคะใบถัดมาได้เป็นออกกำลังกายค่ะนัดให้ออกกำลังกายที่อันดับ B ค่ะจริงๆแล้วออกกำลังกายนี่ควรจะให้ระดับ S นะแต่ว่าทุกวันนี้เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเนาะแต่จริงๆแล้วออกกำลังกายอะถ้าคุณจริงจังกับมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆแต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปนะคะเนื่องจากว่านัดเคยเป็นคนที่แอนตี้การออกกำลังกายคือเกลียดการออกกำลังกายมาก่อนก็ไม่กระดิกตัวเลยนอนอืดทั้งวันสำหรับนั่งจุมปุ๊กอยู่กับที่ได้ทั้งวันเรื่อยไปนะคะพอมองย้อนกลับไปว่าเราเคยเป็นคนแบบนั้นแต่ว่าทุกวันนี้เราสามารถออกกำลังกายได้ทุกวันมีรูทีนการออกกำลังกายที่ชัดเจนของตัวเองนะคะเท่าที่ทำอยู่ได้แบบทุกวันนี้เนี่ยนัดก็รู้สึกค่อนข้างพอใจในตัวเองแล้วค่ะคือการออกกำลังกายอ่ะมันช่วยได้ทั้งเรื่องร่างกายจิตใจนั่นแหละนะคือทำให้แบบร่างกายแข็งแรงร่างกายแบบกระปี้กระเป๋ามีแรงเนาะแล้วก็เวลาออกกำลังกายแล้วมันได้เหงื่อแล้วเราไปอาบน้ำสระผมใหม่ๆมันสดชื่นปลอดโปร่งแบบมันไม่มีอะไรเทียบได้จริงๆค่ะทุกคนก็เวลาที่ออกกำลังกายเสร็จมาแบบนั้นหลังจากอาบน้ำแล้วเนี่ยมันก็ทำให้มีสมาธิในการทำงานดีขึ้นด้วยก็ทำให้อารมณ์ดีค่ะที่สำคัญตอนกลางคืนนอนหลับสบายด้วยค่ะออกกำลังกายเยี่ยมมากๆค่ะใบถัดมาเป็นการนอนหลับค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ให้ค่ากับการนอนหลับเท่าไหร่เลยเพราะว่าเป็นคนหลับง่ายหลับสบายหลับลึกแผ่นดินไหวก็ยังไม่ตื่นนะคะหลับได้ลึกมากจริงๆแต่ว่าก็คงเหมือนกับทุกๆอย่างอะค่ะที่เราจะเห็นคุณค่าก็ตอนที่เราเสียมันไปแล้วเนาะพอนอนไม่หลับหลายๆคืนติดกันทำยังไงก็นอนไม่ได้มันตื่นเช้าอีกวันมาเนี่ยนอนไม่พอแล้วเรารู้สึก
ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลยค่ะแล้วก็หน้าก็จะหมองๆหน้าตาไม่สดชื่นกลายเป็นซอมบี้ไปทั้งวันแบบนั้นนะคะมันรู้สึกแย่ๆตัวยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันก็หลังจากนั้นก็เลยได้รู้เลยค่ะว่าการนอนหลับเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะการที่เราสามารถนอนหลับได้อิ่มๆ8 ชั่วโมงตื่นเช้ามาเรารู้สึกสดชื่นสดใสสมาธิก็ดีแล้วก็เวลาส่องกระจกมองหน้าตัวเองที่เป็นแบบนั้นน่ะก็รู้สึกมีแรงมีพลังด้วยค่ะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนัดเคยเจอคุณผู้ชายคนหนึ่งนะคะคือเขาหน้าเด็กมากนัดก็เลยต้องถามเขาว่าแบบขอประทานโทษนะคะมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างเหรอคะเพราะว่าผิวดีจริงๆหน้าเด็กมากๆนะคะและเรารู้ว่าหน้าตาแบบนี้คือไม่ใช่หน้าตาที่ผ่านคลินิกคุณหมอมันต้องมีอย่างอื่นแล้วตอนที่ถามเนี่ยนัดก็คาดหวังว่าเขาคงจะตอบมาเป็นแบบยี่ห้อสกินแคร์หรือไม่ก็ยี่ห้ออาหารเสริมละมั้งไม่ใช่เลยค่ะคำตอบที่คุณเขาตอบมาเนี่ยก็คือบอกว่าให้นอนเยอะๆครับเข้านอนไวๆจะได้ตื่นเช้าๆแล้วก็อย่าลืมทาซันบล็อกด้วยนะก็ถ้าเกิดคุณจะไม่ได้มองว่าการนอนหลับมันช่วยเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะคะก็มองว่าการนอนหลับเนี่ยเป็นเคล็ดลับความงามเพื่อผิวสวยหน้าใสแล้วก็หน้าแลดูอ่อนเยาว์ก็ได้ค่ะสำหรับนัดให้การนอนหลับที่แรงค์ A ค่ะแจ้งใบถัดมานะคะได้เป็นการกินค่ะกินอย่างมีสติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องตีคู่กันมาเลยนะคะกับการกินให้เป็นคือเราจะต้องรู้ว่าเราควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรกินเมื่อไหร่แล้วก็กินอย่างไรด้วยค่ะเรื่องพวกนี้จะบอกว่าไม่เคยเรียนก็คงไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆเราเคยเรียนกันในวิชาสุขศึกษาค่ะแต่ว่าเวลาที่เราเรียนรู้เรื่องพวกนี้ในตอนที่ยังเด็กเกินไปเนี่ยบางทีมันก็เราไม่ได้เข้าใจพอไม่เข้าใจก็ทำไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนที่เด็กขนาดนั้นแม่ทำอะไรให้เราก็ต้องกินในโรงอาหารมีอะไรขายเราก็ต้องซื้อกินจากสิ่งที่มีใช่ไหมเราไม่ได้เลือกเป็นแล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นนะคะสำหรับนัดเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนวิธีการกินนะคะดังนั้นสำหรับเรื่องการกินนัดให้แรงค์ S ค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ค่ะก็อะไรก็ตามที่เราเอาเข้าปากเนี่ยสุดท้ายมันก็จะถูกย่อยแล้วก็กลายไปเป็นวัตถุดิบในการสร้างร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานะคะอย่างที่นัดอธิบายไปในหลายๆตอนในเรื่องอายุรเวทนะคะก็ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะนัดทำเป็นเพลย์ลิสต์ซีรีส์อายุรเวทไว้ให้แล้วนะคะคืออาหารที่เรากินมันมีผลต่อสมดุลของร่างกายและจิตใจค่ะก็ถ้าคุณอยากตัวเบารู้สึกสดชื่นรู้สึกมีพลังนะคะก็ต้องเลือกกินให้เป็นค่ะอาหารเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มีผลต่อเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพอารมณ์มากกว่าที่คุณคิดค่ะไปถัดมานะคะเป็นสมาธิค่ะไม่ต้องสงสัยสมาธิเนี่ยไม่มีทางให้คะแนนเป็นอื่นได้อยู่แล้ว rank S เท่านั้นค่ะสมาธิเนี่ยแปลว่าการเจริญสตินะคะแปลไทยเป็นไทยแปลว่าการฝึกฝนสติค่ะพวกเราเอาจริงๆแล้ววิธีการใช้ชีวิตของเราในชีวิตประจำวันเราไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่หรอกค่ะไม่ว่าจะตอนทำงานตอนเดินทางตอนพูดคุยตอนกินข้าวเราไม่ค่อยมีสติกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าพวกเราอยู่ในโหมดออโต้ไพลอตก็คือโหมดแบบปล่อยไหลขับเคลื่อนอัตโนมัติไปนะคะเราไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่แล้วเราก็มีเมฆหมอกบังตาเยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอคติ fixed mindset ความคิดความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วแต่จริงๆเราไม่ได้รู้ขนาดนั้นหรอกนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันบดบังสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเยอะมากนะคะเวลาที่เราฝึกฝนสติผ่านการทำสมาธิมาสักพักหนึ่งแล้วมันจะทำให้เรานำพาสติที่แจ่มใสมาสู่การใช้ชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นแล้วเวลาเรามองดูสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะมองเห็นมันอย่างชัดเจนว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและนี่คือสิ่งปรุงแต่งที่มันแปะอยู่นะคะคือเราจะแบบแยกส่วนองค์ประกอบได้แบบชัดเจนมากขึ้นค่ะความเข้าใจผิดอันหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนเขาจะเข้าใจกันก็คือเข้าใจว่าสมาธิเท่ากับพุทธศาสนานะก็ไม่ค่อยแปลกว่าทำไมถึงเข้าใจแบบนั้นเพราะว่าองค์กรหลักของโลกนี้เลยที่ประชาสัมพันธ์เรื่องการทำสมาธิก็คือองค์กรทางพุทธนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะคือไม่ว่าคุณจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาหรือนับถือศาสนาอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็สามารถทำสมาธิได้นะคะ
สมาธิมันเป็นเครื่องมือมหัศจรรย์สารพัดประโยชน์ค่ะแล้วก็เราสามารถทำสมาธิได้แบบต่อเนื่องนานๆเรื่อยไปนะคะมันไม่เหมือนการกินยาหรือการกินฮอร์โมนนานๆเนาะที่มันมาพร้อมผลเสียมาพร้อมกับผลข้างเคียงสมาธิอ่ะมันมีสรรพคุณเยอะมากแต่มันไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะคือมันมีแต่ข้อดีมีแต่คุณประโยชน์ดีๆล้วนๆนะคะก็ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่หรือว่าสถานการณ์ในชีวิตคุณในตอนนี้มันเป็นแบบไหนก็ตามลองทำสมาธิดูค่ะสมาธิช่วยคุณได้ค่ะลองฝึกสมาธิดูนะคะใบถัดมาเป็น breath works ฝึกฝนหายใจฝึกฝนการหายใจนะคะสำหรับการฝึกหายใจเนี่ยนัดให้เป็นแรง B ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนัดไม่ค่อยได้ฝึกหายใจเท่าไหร่เลยค่ะขอโทษด้วยนัดใช้งาน breath work เฉพาะเวลาที่รู้ตัวว่าเราตกอยู่ในโหมด fight or flight ค่ะก็จะทำการปรับลมหายใจของตัวเองลงมาเพื่อปรับให้ตัวเองเข้าสู่โหมดของการผ่อนคลายนะคะแต่นั้นมองว่าใครก็ตามที่ชีวิตประจำวันสภาพแวดล้อมของตัวเองอยู่ในสภาพที่มันบีบคั้นกดดันเครียดมากๆตลอดเวลานะการฝึกหายใจอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอจะมีประโยชน์กับคนแบบนั้นมากๆเลยค่ะคุณฝรั่งหลายๆคนที่นัดพูดคุยด้วยคนที่เขาแบบฝึกสมาธิฝึกโยคะกันมาเป็น20ปีเนี่ยหลายๆคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าให้เลือกเครื่องมือเดียวเลยที่แบบช่วยชีวิตเขาเนี่ยเขาก็จะเลือก breath works กันนะคะเรื่องการฝึกหายใจ1คือเพราะว่ามันฝึกง่ายเข้าใจง่ายกว่าสมาธินะคะ2คือแค่5นาทีก็เห็นผลนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ผลสม่ำเสมอก็แนะนำว่าให้ฝึกฝนทุกวันนะคะ5นาทีเช้า5นาทีเย็นbreath work เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบประสาทอัตโนมัติเนาะดังนั้นก็ต้องทำกันบ้านศึกษามานิดนึงนะก่อนที่จะเอาไปใช้งานเพราะว่ามันมีวิธีการหายใจหลายรูปแบบที่ทำให้ปรับเราเข้าสู่โหมดผ่อนคลายก็มีแบบที่แบบกระตุ้นให้เราตื่นตัวให้เรามีแรงมีพลังแบบเหงื่อแตกเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะก็ลองศึกษาแล้วก็ลองทำดูค่ะแต่ว่าถ้าคุณชีวิตเครียดมากอยู่แต่ในสถานการณ์ที่มันเครียดบีบคั้นจริงๆนัดแนะนำว่านี่คือสิ่งที่คุณสามารถเริ่มได้ถ้าสมาธิเป็นสิ่งที่คุณมองว่ายากเกินไปก็ให้เริ่มจากการฝึกฝนการหายใจค่ะเหลืออีก2ใบนะคะอันนี้เป็น journaling การเขียนบันทึกค่ะสำหรับการเขียนบันทึกเนี่ยนัดให้เป็น rank S นะคะเพราะว่านัดได้การเขียนบันทึกช่วยชีวิตตัวเองมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะสำหรับนัดเนี่ยการเขียนบันทึกเป็นทั้งการคุยกับตัวเองการโค้ชตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนกับตัวเองด้วยนะคะนัดมองว่าการเขียนบันทึกเป็นการเจริญสติรูปแบบหนึ่งนะคะเป็นทั้งการวางแผนชีวิตแล้วก็เป็นการประเมินติดตามผลการกระทำของเราด้วยค่ะจริงๆแล้ว YouTube ที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยหรือว่าการที่นัดทำช่อง YouTube ขึ้นมาแบบนี้ได้เนี่ยก็เป็นผลพวงจากการเขียนบันทึกของนัดเหมือนกันนะคะถ้าชีวิตนัดไม่มีการเขียนบันทึกเนี่ยมันคงจะเคว้งคว้างแล้วก็สับสนวุ่นวายมากกว่านี้มากๆเลยค่ะดังนั้นสำหรับนัด journaling เนี่ย rank S เท่านั้นค่ะได้เป็นมัสซาจนวดค่ะเนื่องจากว่านัดเคยนวดแผนไทยแล้วกล้ามเนื้ออักเสบสุดท้ายจบที่พบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะหลังจากนั้นก็ไม่นวดอีกเลยก็เลยทำให้เป็นคนไม่อินกับการนวดนะคะสำหรับนัดให้การนวดที่แรง E ถ้าเกิดกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นนัดมีปัญหานัดเลือกที่จะไปหานักกายภาพบำบัดนะคะแต่นัดก็เข้าใจนะว่ามันมีการนวดอีกแบบที่เป็นการนวดเพื่อการรักษาโรคพวกนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองนวดขับพิษหรือว่านวดกระตุ้นน้ำนมสำหรับคุณแม่ให้นมบุตรใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยจุดที่เราอยู่เนี่ยเรายังไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้บริการพวกนั้นสิ่งที่มีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หลังอย่างที่เราเป็นเนี่ยนัดใช้แค่การออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็ทำ relaxation technique แบบที่ทำอยู่เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วสำหรับการแก้อาการปวดเมื่อยขัดยอกของเรานะคะก็เลยสำหรับการนวดนัดให้ที่แรง E ค่ะใบสุดท้ายแล้วนะคะไม่ต้องเลือกแล้วค่ะเป็นอาหารเสริมค่ะนัดเป็นคนไม่กินอาหารเสริมนะคะมากสุดที่กินคือวิตามินซีกับโปรไบโอติกค่ะก็เลยจะให้อาหารเสริมที่แรงดีนะคะ
คือนัทเข้าใจแหละว่าบางคนก็กินอาหารเสริมแล้วก็ได้ผลดีนะแต่ว่าสำหรับนัทเนี่ยกินไม่ได้จริงๆคือเคยกินพวก B รวมหรือว่า A ถึงซิงค์หรือว่ากินธาตุเหล็กอ่ะกินแล้วคลื่นไส้อะค่ะคือกินไม่ได้นัทชอบกินผักจริงๆผลไม้จริงๆหรือว่าสมุนไพรจริงๆที่แบบเอาลงไปทำอาหารเลยมากกว่านะคะไม่กินแบบเป็นแยกเป็นธาตุเป็นแคปซูลหรือเป็นเม็ดแบบนั้นหรือว่าเป็นน้ำอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบกินของจริงชอบกินของสดค่ะก็เราเข้าใจนะว่าตลาดอาหารเสริมเนี่ยเป็นตลาดที่สร้างรายได้ให้คนเป็นกอบเป็นกำก็มีคนที่ได้ผลดีจากการกินอาหารเสริมมากมายนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วนัทจะไม่เอาหน้าสวยหน้าใสผิวสวยตาสวยอะไรเงี้ยไปแลกกับอาการไตพังแล้วสุดท้ายหัวใจล้มเหลวเด็ดขาดนะคะนัทรู้สึกว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มค่าเลยแล้วเราจะไม่ทำนะคะก็สำหรับนัทอาหารเสริมให้แรงดีค่ะและนี่ก็คือการจัดอันดับกิจกรรมเซลฟ์แคร์ของนัทค่ะแน่นอนว่าอันดับของนัทจะต้องไม่เหมือนอันดับของคุณอยู่แล้วและตอนนี้นัทอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าคุณให้กิจกรรมอะไรตกอยู่ใน rank S แล้วก็ rank A บ้างคะเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัทจะรออ่านอยู่ค่ะอย่าลืมว่าไม่มีวิธีการที่ดีที่สุดมีแค่วิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราเท่านั้นนะคะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ